กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้คุณพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆของ Smart Traffic and Safety เราดูแลทุกความปลอดภัยในชีวิตขอบคุณค่ะ